ตลอดครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาเลนส์ของดาวเทียมสำรวจโลกได้บันทึกภาพภัยพิบัติทางนิเวศวิทยาที่เลวร้ายที่สุดเอาไว้นั่นคือการแห้งเหือดของทะเลอารัลทะเลสาบที่เคยยิ่งใหญ่เป็นอันดับ4ของโลกเมื่อผืนน้ำเหือดแห้งหายไปสิ่งที่ปรากฏขึ้นแทนที่คือก้นทะเลสาบที่กลายสภาพเป็นทะเลทรายอาราคุมทะเลทรายที่อายุน้อยที่สุดในโลกและพ่วงมาด้วยผลกระทบร้ายแรงต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมที่เคยพึ่งพิงแหล่งน้ำแห่งนี้ในการดำรงชีพอะไรคือสาเหตุที่ทำให้แหล่งน้ำมหึมาแห่งนี้แห้งขอดไปได้และยังมีอะไรที่ผุดขึ้นมาจากการหายไปของทะเลอารัลอีกบ้างไปติดตามกันครับแคดเมียมคือโลหะหนักที่พบที่ทั่วไปในสิ่งแวดล้อมและอาหารงานวิจัยระบุว่าการสะสมของแคดเมียมอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อระบบหัวใจหลอดเลือดไตและกระดูกการหลีกเลี่ยงสารปนเปื้อนเหล่านี้จึงเป็นเรื่องสำคัญผลิตภัณฑ์ Clarity Omega 3 Norway Daily ผ่านการตรวจสอบทางห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์และปราศจากโลหะหนักปนเปื้อนศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-ancient หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 1960 ทะเลอารัลซึ่งตั้งอยู่ระหว่างพรมแดนของประเทศคาซัคสถานทางตอนเหนือและอุซเบกิสถานทางตอนใต้เคยครองสถานะเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกโดยมีพื้นที่ผิวกว้างใหญ่ถึง 68,000 ตารางกิโลเมตรทว่าทะเลสาบแห่งนี้กลับดำรงความยิ่งใหญ่มาได้นับพันปีด้วยความสมดุลที่เปราะบางเพราะผืนน้ำทั้งหมดนั้นถูกหล่อเลี้ยงด้วยแม่น้ำสายหลักเพียง2 สายคือแม่น้ำอามูดายาที่ไหลเข้ามาทางตอนใต้และแม่น้ำซีดายาที่เติมน้ำเข้ามาทางตอนเหนือซึ่งแม่น้ำทั้งสองสายนี้รับน้ำมาจากการละลายของหิมะและทานน้ำแข็งบนเทือกเขาสูงและเนื่องจากพื้นที่รอบทะเลอารัลมีปริมาณน้ำฝนที่ต่ำมากเพียงแค่ไม่ถึง200มิลลิเมตรต่อปีในขณะที่อัตราการระเหยของน้ำเมื่อปะทะกับความร้อนกลางภูมิภาคเอเชียกลางนั้นสูงถึง 1,000 ถึง 1,200 มิลลิเมตรต่อปีดังนั้นน้ำจากแม่น้ำสองสายนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการมีอยู่ของทะเลอารัลทว่าภายในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษภาพจากดาวเทียมแสดงให้เห็นว่าแนวชายฝั่งของทะเลอารัลได้ถอยร่นลึกลงไปหลาย10 กิโลเมตรทิ้งให้ชุมชนประมงที่เคยเจริญรุ่งเรืองอย่างเมืองมอยนักต้องกลายมาเป็นเมืองร้างที่ถูกตัดขาดจากผืนน้ำและเกยตื้นอยู่กลางทะเลทรายปริมาณน้ำลดลงจนเหลือเพียง10%ของขนาดเดิมเมื่อน้ำระเหยหายไปความเค็มของทะเลสาบก็สูงขึ้นจากเดิมในยุค 1960 ที่ทะเลอารัลมีความเค็มเพียง10 กรัมต่อลิตรน้อยกว่า1 ใน 3ของความเค็มในมหาสมุทรระดับความเค็มได้พุ่งสูงทะลุ100 กรัมต่อลิตรหรือเค็มกว่าน้ำทะเลปกติถึง3 เท่าส่งผลให้สภาพแวดล้อมที่เคยอุดมสมบูรณ์พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงในปี 2014 ภาพถ่ายดาวเทียมจากนาซาได้เปิดเผยสถานการณ์ที่แท้จริงอันน่าสลดใจนั่นคือแหล่งน้ำทางฝั่งตะวันออกของทะเลอารัลใต้ได้เหือดแห้งหายไปจากแผนที่โลกอย่างสมบูรณ์แบบเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ปรากฏการณ์นี้รุนแรงจนกระทั่งอดีตเลขาธิการสหประชาชาติพันกีมุนได้ลงพื้นที่และประกาศว่านี่คือหนึ่งในภัยพิบัติทางสิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุดของโลกการล่มสลายของทะเลอารัลไม่ได้เกิดจากภัยแล้งตามธรรมชาติแต่จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมดนี้ถูกวาดขึ้นบนโต๊ะพิมพ์เขียวของรัฐบาลสหภาพโซเวียตในยุคทศวรรษที่ 1960 ด้วยความทะเยอทะยานที่ต้องการพลิกโฉมภูมิภาคเอเชียกลางที่แห้งแล้งให้กลายเป็นมหาอำนาจผู้ผลิตและส่งออกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดในขณะนั้นนั่นคือฝ้ายหรือที่รัฐบาลโซเวียตขนานนามว่าทองคำขาวเพื่อที่จะบรรจุเป้าหมายทางเศรษฐกิจอันยิ่งใหญ่นี้โซเวียตตระหนักดีว่าฝ้ายเป็นพืชที่ต้องการน้ำในปริมาณมหาศาลเพื่อเจริญเติบโตโครงการวิศวกรรมชลประทานระดับเมกะโปรเจกต์จึงถูกสร้างขึ้นโดยมีการขุดคลองและสร้างโครงข่ายชลประทานกระจายตัวไปทั่วภูมิภาคโดยเฉพาะการสร้างคลองคาราคุมหนึ่งในโครงการวิศวกรรมชลประทานและส่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีความยาวรวมกว่า 1,400 กิโลเมตรเพื่อหวังเปลี่ยนพื้นที่ทะเลทรายที่แห้งแล้งให้กลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมด้วยการผันน้ำจากแม่น้ำอามูดายาไปเปลี่ยนความแห้งแล้งของทะเลทรายคาราคุมที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตรให้มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของฝ้าย
คลองคาราคุมเริ่มสร้างขึ้นในปี 1954 ในยุคสหภาพโซเวียตโดยเริ่มจากการขุดร่องดินธรรมดาเพื่อผันน้ำมหาศาลจากแม่น้ำอามูดายาซึ่งเป็นดั่งเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงทะเลอาราลออกไปตั้งแต่ต้นทางเพื่อเปลี่ยนเส้นทางไปหล่อเลี้ยงทะเลทรายในเขตเติร์กเมนิสถานทว่าการขุดคลองนี้เป็นระบบชลประทานที่ไม่ได้มาตรฐานเพราะไม่มีการปูพื้นด้านล่างคลองส่งผลให้น้ำซึมและระเหยหายไปในทะเลทรายอย่างเปล่าประโยชน์ทำให้ตลอดเส้นทางมีการสูญเสียน้ำไปมากถึง 30% ถึง 75%อีกทั้งเมื่อน้ำจืดไหลไปไม่ถึงทะเลอาราลทำให้ตั้งแต่ปี 1960 เป็นต้นมาระดับน้ำในทะเลสาบจึงลดลงอย่างรวดเร็วปีละหลาย10 เซนติเมตรจนปัจจุบันพื้นที่ของทะเลอาราลหดหายไปมากกว่า 90% และแยกตัวออกเป็นแอ่งน้ำเค็มขนาดเล็กที่สิ่งมีชีวิตแทบอาศัยอยู่ไม่ได้อุตสาหกรรมประมงเชิงพาณิชย์ที่เคยหล่อเลี้ยงผู้คนล่มสลายลงอย่างรวดเร็วประชากรปลาสูญพันธุ์เนื่องจากความเค็มของน้ำที่พุ่งสูงเกินขีดจำกัดท่าเรือที่เคยคึกคักถูกทิ้งร้างอยู่กลางผืนดินที่แตกระแหงจากทะเลอันอุดมสมบูรณ์เมื่อผืนน้ำเหือดแห้งหายไปที่นี่จึงให้กำเนิดทะเลทรายที่อายุน้อยที่สุดบนโลกนั่นคือทะเลทรายอาราคุมที่ซึ่งฝั่งตะวันออกของอดีตทะเลสาบถูกปกคลุมไปด้วยเกลือที่แห้งกรังความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงอยู่ที่ส่วนประกอบของพื้นทรายเนื่องจากก้นทะเลสาบแห่งนี้คือแหล่งกักเก็บสารพิษขนาดมหึมาตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาสารเคมีทางการเกษตรทั้งยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชและปุ๋ยเคมีเข้มข้นที่ถูกใช้ในไร่ฝ้ายทองคำขาวได้ถูกชะล้างลงมารวมกันที่ทะเลอาราลซึ่งเป็นแหล่งน้ำระบบปิดและเมื่อน้ำระเหยออกไปสารพิษเหล่านี้จึงตกตะกอนและฝังตัวรวมอยู่กับผลึกเกลือบนพื้นผิวทะเลทรายเมื่อลมพายุพัดผ่านภูมิภาคที่ไร้ซึ่งประการป้องกันพายุทรายแห่งนี้มันได้กวาดเอาเกลือและสารพิษทางเคมีเหล่านี้ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศก่อให้เกิดปรากฏการณ์พายุฝุ่นเกลือพิษที่สามารถลอยไปได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตรทะเลทรายอาราลได้กลายเป็นจุดกำเนิดฝุ่นพิษระดับโลกที่ทำลายคุณภาพอากาศและทำลายระบบนิเวศในวงกว้างด้วยผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดนั้นตกอยู่กับชีวิตของผู้คนในรัฐการาเกาปักสถานของอุซเบกิสถานและภูมิภาคโคเรสซึ่งต้องเผชิญกับพายุพิษนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ข้อมูลทางการแพทย์ระบุว่าผู้คนในเขตภัยพิบัติแห่งนี้มีอัตราการป่วยเป็นโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังวัณโรคและหอบหืดในระดับที่สูงกว่าพื้นที่อื่นๆอย่างเห็นได้ชัดมีการประเมินว่าอัตราผู้ป่วยโรคหอบหืดในคอเรสสูงถึง113คนต่อประชากร 100,000 คนซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอุซเบกิสถานถึง3 เท่านอกจากนี้พายุฝุ่นพิษยังถูกเชื่อมโยงกับอัตราความพิการที่เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะปัญหาด้านโรคหลอดเลือดหัวใจความผิดปกติของระบบการมองเห็นและที่ร้ายแรงที่สุดคืออุบัติการของการเกิดเนื้องอกและโรคมะเร็งท่ามกลางผลกระทบทางสุขภาพจากทะเลทรายอาราลยังมีความลับดำมืดระดับชาติที่ถูกซุกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนโดยลึกเข้าไปในใจกลางของอดีตทะเลสาบแห่งนี้ห่างไกลจากกรุงมอสโกถึง 3,500 กิโลเมตรมีเกาะแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าวอสเลสเดนียาซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีปรากฏอยู่บนแผนที่ใดๆในโลกที่นี่เป็นสถานที่สร้างอาวุธแห่งความตายที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในยุคสงครามเย็นในปี 1954 รัฐบาลสหภาพโซเวียตได้ทำการสร้างเมืองและฐานทัพลับบนเกาะแห่งนี้ภายใต้รหัสลับอารันสเตเว่นเพื่อทดลองและทดสอบอาวุธชีวภาพที่อันตรายที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็นเชื้อแอนทรักซ์ไข้ทรพิษหรือฝีดาษการโรคโรคไข้คิวทุลาริเมียและโรคสมองและไขสันหลังอักเสบเวเนซุเอลาในม้าซึ่งเชื้อโรคบางชนิดถูกดัดแปลงพันธุกรรมให้ดื้อต่อยาต้านจุลชีพที่มีอยู่ทั้งหมดบนโลกการทดลองเหล่านี้กระทำกับสัตว์ทดลองจำนวนมากโดยเฉพาะลิงซึ่งมีสรีระใกล้เคียงมนุษย์ที่สุดนักวิทยาศาสตร์บนเกาะมักจะตลกร้ายว่าลิงทดลองเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่โชคดีที่สุดในโซเวียตเพราะพวกมันได้กินผลไม้สดอย่างแอปเปิลและกล้วยซึ่งเป็นของหายากสำหรับประชาชนทั่วไปเพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์ที่สุดก่อนที่จะถูกนำไปผูกติดกับเสาและรับละอองมฤตยูแห่งอาวุธชีวภาพแต่แล้วเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในต้นทศวรรษที่ 1990 โครงการอาราเซเว่นก็ถูกทิ้งร้างอย่างกระทันหันอุปกรณ์ห้องแลบและสายพันธุ์เชื้อโรคบางส่วนถูกฝังทิ้งไว้เบื้องหลังและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้นเมื่อทะเลอาราลค่อยๆเหือดแห้งลงตามกาลเวลาพื้นดินของเกาะวอลเลสเดนียาได้เชื่อมต่อเข้ากับแผ่นดินใหญ่ของประเทศอุซเบกิสถานโดยสมบูรณ์
ประการทางน้ำที่เคยแบ่งแยกเชื้อโรคร้ายได้สูญสลายไปก่อให้เกิดความตื่นตระหนกในระดับนานาชาติว่าสัตว์ป่าหรือแม้แต่นักล่าของเก่าอาจหลงเข้าไปในพื้นที่และนำพาเชื้อโรคมรณะที่หลับไหลอยู่ใต้ผืนทรายกลับออกมาสู่โลกภายนอกได้ทุกเมื่อ